สวัสดีครับคนบรอชาแนลครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้นสิพากลางอำเภอพานเลยนะครับอยู่ที่ร้านคนมักเส้นนะครับเห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับมีหลากหลายเมนูครับซอกก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่าครับคนมักเส้นนะครับดูกับบรรยากาศในร้านกินก๋วยเตี๋ยวหอมมากครับ มีเส้นอย่างของครับมีเหลืองกับมีนะครับเนาะผมเอามีเหลืองมีอันนี้มีเนื้อมีครับมีเหลืองเนื้อพิเศษเลยนะครับเล็กเนื้อมีขาหมูนี่ครับมีเล็กหมูเนื้อน้ำมีทุกอย่างครับมีทั้งหมูทั้งเนื้อครับลวกจิ้มก็มีนะนี่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือครับเส้นมีเหลืองหมูมาแล้วครับน่ากินมากครับสุดยอดเลยนะมีเนื้อสดครับสดเนื้อเปื่อยครับมีทุกอย่างนี่ครับเส้นครับโอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องนะครับไปกินกันเลยครับน่ากินมากครับสุดยอดมาแล้วครับจดก๋วยเตี๋ยวกันแล้วครับถึงมาแล้วครับลายเข้าห้องแล้วรีบกินนะครับเติมเครื่องหน่อยนะว้าวเครื่องมีไก่เริ่มมาเหลือเลยครับเดี๋ยวต้องเข้าไปครับนายนี่วัดจี้กงอีกน้อยครับน้อยมักส้มๆมันบางนะครับเดี๋ยวมาบัดเต็มโอ้มีนี่เลยครับหมูกระจกเชียงรายก็แบ่งมาให้นิดหนึ่ง ใส่ลงไปเลยครับนี่ครับเข้าครับโอ้งอกหน่อยครับใส่เข้าไปครับทำเวลาครับกว่าจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะตะกี้ขับวนเข้าไปในเมืองรถติดเนี่ยชอบมีเหลืองนะครับเส้นเยอะจะได้เลยชิ้น3แผ่นส้มหน่อยครับที่ไปเดินน้ำตกภูแกงมานะใช้พลังงานไปเยอะเลยครับเสื้อนี้เป๊ะเงือนะครับต้องเปลี่ยนใส่เสื้อลายดอกแต่อันนั้นไปพึ่งแล้วครับมันแห้งนี่ครับโตครับลองจิ้มครับแล้วก็ใส่พริกไทยไปเลยเห็นมันดำๆนะอาจจะใจป่าทั้งน้อยแล้วกันครับสุดยอดเค็มหน่อยน้ำซดลำใช่ไหมกินขนมกับข้าวเลยครับกรอบเลยเปียกมันค่อยน้อยไปหน่อยนะเข้ามาคลุกหน่อยครับ
เด็กมากเหมือนจะมีเนื้อเปื่อยเลยเป็นอันที่ทำครับเก็บน้อยไปทำใหญ่ๆเลยดีนะนั่งใกล้พัดลมเย็นหน่อยกระดาษมีก่อนกระดาษครับทีมงานโอ้โหอารมณ์เบาดับอันนี้พอตัวนี้ถึงก็หมูจกเข้ามาชอบเลยเนื้อก็ออกกินน้ำต้มมันจัดลายนะกินก๋วยเตี๋ยวก็ออกทั้งหมดครับนี่กินอย่างน้อยเนื้อออกนะต่อครับกับเนื้อครับชิ้นใหญ่ๆครับเส้นเลยเนื้อจะนุ่มดิเดี๋ยวคนต่อจะเป็นยูทูบเบอร์ได้ไหมห้ามอายครับถ้าอายจบข่าวไหนเขาถ่ายเขาคนมันจะพอมาเรื่องแล้วครับสั่งไม่เสร็จนี่เองกำลังดีนะก่อนตายแล้วสุดยอดครับมดละมดเรื่องละครับเดี๋ยวสั่งไม่กล้าเช็คบินก่อนครับเดี๋ยวเก็บตังค์ด้วยนะครับครับมาพานกับมาแวะทานกันได้ครับร้านคนมักเส้นเนาะอยู่เส้นพหลโยธินสายในครับเนาะพิเศษ3หมูกระจก1กระจก1 บาท140เจ้า140 บาทนี่กรอบบะแป้งนะครับ140 บาทร้านคนมักเส้นนะครับโอ้หมูสเต๊ะมันก็มีเนาะหมูสเต๊ะชิ้นปิ้งแคบหมูครับลวกจิ้มก็มีแต่วันนี้กินพิเศษพอละเดี๋ยวต้องรีบไปหาเจ้านายก่อนนะครับ
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ เส้นเล็กน้ำตกสอง นี่ครับเดินทางต่อไปครับ ขายไม่